ใช่อิงสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้วันอาทิตย์19เดือน6นะคะก็เกือบจะบ่าย2นะคะเริ่มงานเลยแล้วกันนะคะก็ท่านใดเข้ามาใหม่นะคะช anel นี้นะคะช่องของหมอไต้ให้คำตอบค่ะท่านสามารถฝากคำถามไว้นะคะที่ Line Official ค่ะพิมพ์ assign นะคะดรหนิง DOCTORING นะคะแล้วก็หมอจะมาตอบกับทีมนะคะประมาณบ่าย2นะคะวันอาทิตย์วันนี้มากับอิงนะคะเริ่มงานเลยนะคะอิงท่านนี้ค่ะคุณแป้นะคะโอเคถามว่าแฟนนะคะเป็นไตระยะ5ค่ะจะดื่มน้ำผึ้งมะนาวนะคะเป็นทำเองน้ำอุ่นบวกน้ำนะคะเป็นน้ำอุ่นบวกน้ำผึ้งบวกน้ำมะนาวทุกวันได้ไหมนะคะหรือว่าควรจะเว้นวันบ้างนะคะจ้ะก็เป็นไตระยะ5ค่ะค่ะขอทานน้ำผึ้งทุกวันถ้าถ้าจริงๆอะค่ะถ้าเป็นไตระยะ5แล้วไม่ได้มีอาการบวมน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทานก็ทานได้ค่ะแต่น้ำผึ้งเนี่ยก็ระวังนิดหนึ่งค่ะเพราะน้ำผึ้งก็คือน้ำตาลน่ะค่ะทำให้แบบไตรกลีเซอไรด์สูงได้แล้วก็ทำให้น้ำตาลน่ะค่ะถ้าสมมุติว่าระดับน้ำตาลในเลือดคุมได้ไม่ดีอะค่ะก็จะทำให้น้ำตาลขึ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าทานเพื่อที่ว่าบางท่านก็จะบอกว่าถ้าทานน้ำอุ่นผสมน้ำมะนาวอะค่ะจะช่วยเรื่องระบายถ้าจะทานอย่างงั้นก็อาจจะทานได้ค่ะแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามีบวมหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอือฮึจ้ะแล้วก็เดี๋ยวหมอไปเช็คต่อไปอันนี้นาที1โอเคเดี๋ยวอิงขออนุญาตอิงอ่านเคสต่อไปหน่อยค่ะเพื่อนโรงพได้ยาบาลตามหมอแป๊บนึงได้ค่ะ อะค่ะก็จะมีคุณสมภพนะคะเขาบอกว่าไปตรวจไตมาครั้งสุดท้ายเนี่ยของเก่าเนี่ยค่าการกรองอะค่ะน่าจะเป็น99นะคะของใหม่เป็น92ลดไป7%ยังอยู่ในระดับไตเสื่อมระยะที่1ใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาทานไข่ขาววันละ3ใบค่ะจะช่วยได้หรือเปล่าคนไข้น่ะอายุ58ปีกินยาเยอะวันละ15-16เม็ดเป็นยาจิตเวช ถ้าสมมุติเป็นไตระยะที่1อะค่ะถ้าเราไม่จำกัดเรื่องของโปรตีนค่ะคือสามารถทานได้แต่ว่าการไตระยะที่1จะห่วงเรื่องของความดันแล้วก็โรคที่เป็นอยู่เดิมอะค่ะก็คือต้องคุมเรื่องของความดันโลหิตสูงเรื่องของเบาหวานน่ะค่ะให้ได้ดีๆเสียก่อนนะคะแล้วก็ส่วนการเติมไข่ขาวเข้าไปวันละ3ฟองอะค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าในกลุ่มคนที่ทานได้น้อยอยู่แล้วหรือว่ามีความกังวลน่ะค่ะที่จะทานโปรตีนได้ไม่พออย่างเงี้ยค่ะก็คือทานได้ไม่มีปัญหาเพราะไตระยะ1เอง แต่ถ้าในผู้ป่วยที่เป็นไตระยะ3ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องระวังเรื่องการทานโปรตีนที่มากเกินไปนะคะแล้วก็ยาจิตเวชอันนี้อาจจะต้องถามหมอหนิงอะค่ะว่าตัวของยาจิตเวชนี่จะมีผลอะไรไหมอะคะน่าจะต้องลงรายละเอียดเป็นชื่อตัวยาเลยว่าเป็นตัวไหนอันนี้ท่านนี้ไม่ได้ให้มาค่ะใช่เนาะค่ะเดี๋ยวนะขออ่านแป๊บนึงไต99เหลือ92ลดไป7%จริงๆต้องดูไอ้นี่ก่อนดูอายุว่าอายุเท่าไรแล้วก็เคตาอิน58อายุ58ค่ะใช่ไหมจริงๆ58ค่ะควรจะดูตัวเคตาอินน่ะว่าต่างกันเท่าไรด้วยเพราะว่าจริงๆมันเป็นเขาเรียกขึ้นลงๆของค่าได้เนาะเวลาเราดูเป็นแนวโน้มขึ้นลงๆการดูแบบว่า7%ทีเดียวบางทีเคตาอินต่างกันนิดเดียวแล้วคือจริงๆเขาบอกว่าตัวค่าของ GFR เนี่ยค่ะอาจจะต่างกันได้เนี่ยบางที่ให้มาเนี่ยอาจจะต่างกันได้ถึงประมาณสักเป็น10%ได้โดยที่อาจจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเลยก็ได้แต่ว่าค่าที่ต่างกันขนาดเนี้ยมันจะต้องเป็นค่าขึ้นลงนะคะหมายถึงว่าเดี๋ยวครั้งนี้ลดลงครั้งหน้าก็ต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นลงอย่างเงี้ยไอตัว GFR เนี่ยอาจจะได้เป็น10%ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าหายอย่างเดียวเลย GFR รอบนี้หาย7%รอบหน้าอีก7%ต่อไปอีก7%อันนี้แปลกแล้วนะคะจะต้องดูเป็นแนวโน้มมากกว่าค่ะก็เดี๋ยวไปท่านต่อไปนะคะ มีท่านหนึ่งถามว่าเนี่ยค่ะฟอกไตแล้วทานไข่ขาวอัดเม็ดได้ไหมได้ไหมคะตัวไข่ขาวอัดเม็ดอะค่ะอันเนี้ยไม่แน่ใจเรื่องของปริมาณที่ทานอะค่ะจำนวนที่ทานใน1ครั้งแล้วก็ตัวไข่ขาวอัดเม็ดอะค่ะบางคนบอกว่ามันจะเป็นอัลบูมินซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะการที่จะทำให้โปรตีนในร่างกายเราอะค่ะโปรตีนเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราทานพลังงานไม่พอ
อย่างของคนในผู้ป่วยฟอกไตอะค่ะก็จะร่างกายต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นอยู่แล้วต้องการโปรตีนเพิ่มขึ้นถ้าสมมติว่าทานแต่อัลบูมินอย่างเดียวการดูดซึมก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ทานเป็นในรูปของอาหารจะดีสักกว่าค่ะนอกจากว่าเราทานอาหารปกติแล้วมันยังไม่เพียงพออันนี้เสริมเป็นอาหารทางการแพทย์ก็ได้ค่ะแต่ว่าอัลบูมินอัดเม็ดอะค่ะอย่างถ้าบางยี่ห้อค่ะจะต้องทานสี่เม็ดเป็นอย่างน้อยอะค่ะถึงจะเทียบเท่าไข่ขาว1 ฟอง ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าฟอกไตแล้วยังมีภาวะบวมหรือเกลือเกินเนี่ยจะกลายเป็นว่าจะเสี่ยงต่อการบวมน้ำแล้วก็น้ำท่วมด้วยเหมือนกันนะคะถ้าดึงอืน้ำได้ไม่มดีอะค่ะก็เลยอืมคิดว่าจริงๆก็คือทานปกติของเราไปไม่จำเป็นจะต้องทานไข่ขาวอัดเม็ดแต่ถ้าโอเคอยากจะทานเพิ่มเสริมนิดหน่อยอันนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าพลิกดูข้างหลังด้วยค่ะว่าไข่ตัว1 เม็ดอะค่ะมันให้โปรตีนเทียบเท่ากับไข่ขาวกี่ฟอง อืมค่ะโอเคก็คือไม่ได้ห้ามทานแต่ว่าแนะนำเป็นทานจากอาหารทั่วไปทานเสมากกว่าริมค่ะถ้าจะทานเป็นเม็ดก็คือทานเสริมค่ะก็คืออาหารปกติยังต้องทานอยู่เหมือนเดิมไข่ขาวก็ยังต้องทานเยอะเหมือนเดิมอันนี้อาจจะเสริมเข้าไปนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันค่ะโอเคก็ท่านต่อไปนะคะคุณอัญชลีถามมาว่าลูกนะคะอายุ28 ปีค่ะเป็นไตระยะ4นะคะแล้วก็มีปลายประสาทอักเสบด้วยมีแขนขาชาเดินไม่ได้แล้วก็กำลังรักษาด้วยยาสเตียรอยด์ยากดภูมินะคะตอนนี้คุณหมอให้ยาขับกรดยูริกแต่ว่าแนะนำว่าจะต้องตรวจยีนก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการรักษาของคุณหมอแล้วก็ถามว่านอกจากการคุมอาหารที่ช่วยลดกรดยูริกแล้วมีวิธีไหนที่จะลดกรดยูริกได้อีกหรือเปล่าก็จากยาเนี่ยแหละค่ะก็จะมียาเนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยลดกรดยูริกได้ซึ่งจะพิจารณายาไหนอันนี้จะเป็นขั้นตอนที่เดี๋ยวคุณหมอเขาคงแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะท่านเดียวกันนะคะถามมาอีกว่าไตระยะ4ฉีดวัคซีนป้องกันหวัดใหญ่ได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็ตอบว่าฉีดได้นะคะนาที6โอเคค่ะไปท่านต่อไปอันนี้ขอเสริมขอเป็นความรู้กับคุณหมอนิดนึงค่ะพอดีว่าอย่างช่วงนี้ค่ะจะเริ่มมีละวัคซีนไข้หวัดใหญ่อันนี้อืมคนกลุ่มไหนที่ควรจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือว่าคุณหมอคิดว่าใครที่ควรจะไปติดต่อขอรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆจจำเป็นริงๆหวัด ทุกคนไหมเอ่อจริงๆกลุ่มสูงอายุแล้วก็กลุ่มมีโรคประจำตัวโดยเฉพาะคนไข้ไตเนี่ยหวัดใหญ่เป็นหนึ่งในวัคซีนที่แนะนำเลยนะคะวัคซีนแนะนำในผู้ป่วยไตจริงๆมีหลายอย่างนะคะมีหวัดใหญ่แล้วก็ปอดอักเสบนะคะแล้วก็ตอนนี้โควิดก็ต้องนับเป็นวัคซีนแนะนำด้วยเช่นกันนะคะรวมทั้งไตระยะท้ายๆที่ปิ่มๆว่าบวกลบว่าค่าไตแย่ๆแล้วมาชะลอไตเสื่อมแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งจำเป็นต้องไปฟอกอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็จะแนะนำวัคซีนเพิ่มเติมก็คือวัคซีนอะไรหวัดไม่ใช่หวัดไวรัสตับอักเสบบีไวรัสตับอักเสบบีเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำฉีดก่อนที่จะไปฟอกไตนะคะหมายถึงว่าฉีดก่อนที่จะเข้าระยะฟอกไตเพราะว่าฉีดตอนที่ภูมิคุ้มกันจะยังเยอะอยู่อันนี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของวัคซีนจะดีกว่าการที่ว่ารอจนฟอกเลือดแล้วก็ภูมิคุ้มกันคนฟอกเลือดเนี่ยค่ะจริงๆจะต่ำกว่าคนที่ยังไม่ฟอกนะคะอันนั้นก็จะกระตุ้นยากกว่าแล้วก็จะต้องได้รับปริมาณวัคซีนที่เยอะกว่านะคะก็ต่ออีกทีหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนมีโรคประจำตัวนั่นแหละค่ะแล้วก็ผู้สูงวัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะจริงทั่วไปฉีดได้ไหมฉีดได้นะคะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะคะก็ต้องฉีดเหมือนกันแล้วก็ท่านต่อไปนะคะคุณกลอยถามว่า GFR 16โอ้ก็เป็นถ้าเทียบเป็นไตเรื้อรังก็ระยะเท่าไหร่4จะ5เลยอายุ76ปีนะคะปลาทูปลาซาบะทานได้ไหมคะซอสมะเขือเทศทานได้ปะคะจริงๆปลาค่ะคนป่วยอายุสมมติว่าคนไข้อายุ76เนี้ยค่ะก็คือทานได้ค่ะโปรตีนก็คือยังเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการอยู่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือว่าจะแบบเป็นผู้ใหญ่ขนาดไหนค่ะโปรตีนก็ยังเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการอยู่ทีนี้ถ้าทานปลาทูปลาซาบะก็ต้องระวังอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าปลาทูเดี๋ยวนี้ค่ะจะใช้เป็นการนึ่งหรือต้มในน้ำเกลือค่ะซึ่งอาจจะได้รับโซเดียมเกินมาปลาซาบะก็เหมือนกันค่ะจะห่วงเรื่องของเกลือเกินโซเดียมเกินมากกว่าค่ะเพราะว่าคนไข้อายุเยอะแล้วอะค่ะ หลอดเลือดก็น่าจะไม่ค่อยเหมือนกับก็เสื่อมไปตามอายุด้วยค่ะส่วนทานซอสมะเขือเทศทานได้ไหมทานได้ค่ะแต่ว่าซอสมะเขือเทศก็เป็นแหล่งโซเดียมเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะทานแบบว่าทานได้แต่ไม่จำกัดปริมาณอันนี้อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าถ้าอย่างทั่วไปอะค่ะโดยเฉลี่ยแล้วค่ะซอสโซเดียมประมาณซอสมะเขือเทศอะค่ะเขามีโซเดียมอยู่แล้วเพราะในนั้นก็ต้องใส่เกลือใส่ตัวของพวกเกลือหรือเป็นเหมือนกับพวกซอสหรืออะไรพวกนี้เข้าไปอะค่ะทำให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้น ถ้าจะทานได้แต่ว่าขอเป็นปริมาณที่น้อยลงก็จะดีสักกว่าค่ะ
หรือว่าทานเป็นมะเขือเทศสดเลยก็ได้หรือบางทีอะค่ะ ก็คือถ้าอย่างทั่วไปที่เคยทำอะค่ะก็คือจะใช้เป็นมะเขือเทศอะค่ะเอามาต้มหรือเอามาตุ๋นให้เปื่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าเป็นผู้ป่วยที่ GFR ค่อนข้างต่ำแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังว่าโพแทสเซียมอะค่ะจะเกินหรือเปล่าเพราะตัวมะเขือเทศอะค่ะเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำสีแดงด้วยโพแทสเซียมเขาจะสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะทานเนี่ยอาจจะต้องไปดูด้วยว่าโพแทสเซียมในเลือดอะค่ะสูงหรือเปล่าค่ะโอเคต่อไป วันนี้เลยไม่มีพี่อ้อมมาชงให้เราดูนะทอยถามคนนี้นะไม่มีเราคุยกัน2 คน โอเคท่านต่อไปนะคะ คุณอิชิโก้นะคะ อันนี้นาที10ถามว่าเป็นถุงน้ำที่ไตค่ะ ค่าเคตีนิน1.74เป็นไตระยะ3ค่ะค่าไตสามารถกลับมาดีขึ้นได้ไหมครับ ถ้าหมอพูดให้กำลังใจหมอก็ต้องบอกว่าดีได้ แล้วก็หมอก็หวังให้คนไข้เป็นเช่นนั้นมาตลอดนะคะ โดยการที่จะดีขึ้นได้ก็มีหลายวิธีนะคะคุมตัวโรคร่วมนะคะ เป็นเบาหวานก็คุมเบาหวานเป็นความดันก็คุมความดันนะคะ แล้วก็ไปดูโรคร่วมว่าท่านมีโรคร่วมอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ มีอะไรล่ะกินยาอะไรเยอะไหมเป็นนิ่วไตร่วมด้วยหรือเปล่านะคะ ทีนี้เกี่ยวกับตัวถุงน้ำเองเนี่ยค่ะต้องไปดูนะคะว่าถุงน้ำไตเป็นแบบไหนถ้าเกิดเป็นถุงน้ำไตทั่วๆไปมันจะมีเขาเรียกถุงน้ำไตธรรมดาไอ้อย่างนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับไตเลยนะคะไม่ได้ทำให้ค่าไตจะแย่ลงเลยเพราะฉะนั้น 1.7 เนี่ยก็มีแนวโน้มจะคุมได้แล้วก็อาจจะดีขึ้นมาได้แต่จะมีถุงน้ำไตอีกอันนึงที่จะเป็นถุงน้ำไตกรรมพันธุ์นะคะอันนั้นก็จะมีแบบว่ามีก้อนมีถุงน้ำที่ไต2 ข้างแล้วก็มีเยอะๆๆแล้วก็เวลาผ่านไปเรื่อยเนี่ยค่ะก็จะมีโอกาสที่ถุงน้ำนั้นนะคะจะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะมาเบียดบังพื้นที่การทำงานของไตซึ่งถ้าเกิดเป็นในกรณีเนี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีวิธีการรักษาเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะคล้ายๆกันโดยวิธีการรักษาแต่จริงๆของถุงน้ำไตที่เป็นถุงน้ำกรรมพันธุ์อันนี้จะมีวิธีการรักษาที่จำเพาะนะคะก็คือจะมียาที่จำเพาะเพิ่มเติมนะคะต่อไปไปไหนต่อดีคะอิงอันนี้ก็ได้ค่ะระหว่างนี้เดี๋ยวหมอสวัสดีท่านที่เข้ามาตอนนี้เลยนะคะคุณอธิชาตินะคะ สวัสดีค่ะ คุณหลานะคะ สวัสดีค่ะ เสียงชัดนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณมริวันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนกับว่าน่าจะยังไม่ได้ตอบถามมาตั้งแต่วันที่14วันอังคารนะคะเขาบอกว่าเขาปรึกษาค่ะ ก็ผลตรวจล่าสุดผลตรวจเลือดกับปัสสาวะสวนทางกันก็คือตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะคุณหมอให้ยาขับปัสสาวะมาทานค่าเคตีนินทรงตัวอยู่ที่2.4หมอจะได้อ่านไปด้วยเครียดไหนนะคะคนการ์ตูนค่ะ ที่มีรูปหมีอยู่ค่ะ ค่ะ ค่าเคตีนินทรงตัวอยู่ที่2.4ค่ะ แต่พอย้ายโรงพยาบาลมารักษาอีกที่หนึ่งเนี่ยค่าเคตีนินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นทุกเดือนเลย แล้วก็คุณหมอที่ใหม่ คุณหมอที่ใหญ่ไม่ได้ให้คุณหมอที่ใหม่อะค่ะ ไม่ได้ให้ยาขับปัสสาวะ ไม่ทราบว่าเกี่ยวกันไหมค่าเคตีนินตอนนี้อน่ายู่จะเหมือนที่กับมีตัวเลขของเคตานีนมาให้ดูค่าเดียวเนาะก็คือ 2.8 แล้วก็ GFR ได้2.89ค่ะ26.9ค่ะถ้าถามความหมายว่ายังไงน่าจะหมอไม่แน่ใจว่าท่านนี้อาจจะยังแปลผลยังไม่ค่อยไม่ได้แปลผลด้วยหรือเปล่าน่าจะกังวลว่าหมอที่เก่าอะค่ะ ให้ยาขับปัสสาวะมาทานเคตีนินจะอยู่ที่2.4ค่ะ แต่พอย้ายมารักษาที่ใหม่เนี่ยไม่ได้ให้ยาขับปัสสาวะค่ะ ค่าเคตีนินเลยสูงขึ้นเลยคิดว่าอาจจะเกี่ยวที่ว่าค่าเคตีนินสูงขึ้นเนี่ยเพราะว่าไม่ได้รับยาขับปัสสาวะหรือเปล่าน่าจะหมายความว่าเท่าค่ะที่เราเข้าใจก็จริงๆตอบว่าไม่ทราบการที่ให้ยาขับปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะก็มีประโยชน์มีผลข้างเคียงนะคะอันนี้ต้องดูรายละเอียดเหมือนกับมาคุยเป็นรายบุคคลเลยอย่างเงี้ยค่ะเช่นถ้าเกิดว่าตอนนั้นระดับสารน้ำในร่างกายยังไม่จำเป็นต้องให้ยาขับปัสสาวะแล้วให้ยาขับปัสสาวะไปอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ค่าไตก็มีโอกาสที่จะเพิ่มได้ก็คือเหมือนเสียน้ำในร่างกายมากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดตอนนั้นนะคะท่านมีภาวะน้ำในร่างกายเกินจำเป็นจะต้องได้ยาขับปัสสาวะอันนี้ยาขับปัสสาวะเป็นประโยชน์นะคะนี่ถ้าถามแค่ว่ายาขับปัสสาวะหายไปตัวนึงแล้วค่าไตก็เลยเปลี่ยนแปลงอันนี้ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือไม่ใช่แล้วอย่างนี้คนไข้ไตต้องจำเป็นไหมคะที่ต้องทานยาขับปัสสาวะตลอดเวลาเพราะบางคนอะค่ะคนไข้จะค่อนข้างกังวลเวลาไปหาคุณหมอค่ะแล้วคุณหมอเกิดแบบว่าตอนนี้คนไข้รู้สึกคนไข้ดีอยู่แล้วได้รับยามาทุกอย่างเลยแต่พอหมอถอดยาออกสักอย่างหนึ่งคนไข้อาจจะเริ่มกังวลนะคะว่าแบบอ้าวไม่ให้ยาขับปัสสาวะฉันมาแล้ว
จะยังไงต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงยาแต่ละตัวเวลาจะให้หรือว่าจะไม่ให้อย่างเงี้ย อันนี้จะต้องแบบว่าดูแต่ละครั้งไปเลย แล้วก็แต่ละตัวยาเลยอย่างที่อิงถามมาเรื่องยาขับปัสสาวะอย่างเงี้ยเป็นโรคไตแล้วต้องทานยาขับปัสสาวะหรือเปล่า อันนี้ตอบว่าบางเคสก็ทานบางเคสก็ไม่ทานตอนไหนก็ส่วนใหญ่จะให้ทานตอนบวมเนี่ยแหละค่ะทีนี้บวมเนี่ยก็มีหลายบวมก็บวมถ้าบวมไตบวมน้ำเกินอย่างเงี้ยก็มักจะให้ยาขับปัสสาวะ แล้วก็จะมีในบางกรณีที่ไตไม่ได้เป็นไรไตเท่าเดิมแหละแต่ว่าเป็นโรคหัวใจอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ยาขับปัสสาวะแล้วก็บางเคสนะคะของเคสไตก็ตามเนี่ยค่ะแล้วไตอาจจะไม่ได้แย่แต่หัวใจแย่มากเอายาขับปัสสาวะออกทีไรหัวใจกำเริบทุกทีน้ำเกินมาตลอดอันนี้คนไข้ก็อาจจะจำเป็นจะต้องทานไปตลอดแต่จะมีบางเคสเหมือนกันที่แบบว่ายาขับปัสสาวะต้องทานแค่ชั่วคราวเท่านั้นเพราะฉะนั้นแต่ละเคสอย่างเงี้ยต้องดูเป็นแต่ละเคสและแต่ละครั้งนะคะ รวมถึงยาตัวอื่นก็เหมือนกันยาตัวอื่นก็ดูเป็นรายๆไปนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยก็ยาความดันอย่างเงี้ยบางคนจะเข้าใจว่ายาความดันก็แปลความว่าต้องทานไปตลอดยาความดันหยุดไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งยาความดันอาจจะหยุดได้นะคะแต่ว่าโดยแนวโน้มเนี่ยคนไข้โดยเฉพาะคนไข้ไตอย่างเงี้ยไตกับความดันเป็นคล้ายๆมาคู่กันนะคะคนไข้ไตก็มักจะเป็นความดันแล้วก็มักจะคุมความดันแล้วมันยังต้องใช้ยาน่ะก็ยังต้องใช้ยา แต่มีบางเคสไหมที่แบบว่าคุมไปคุมมาแล้วความดันเขาไม่ได้สูงมากคุมไปคุมมาแล้วสามารถที่จะใช้การคุมอาหาร แล้วความดันดีได้โดยไม่ต้องใช้ยาอันนี้ก็ไม่ต้องใช้ยานะคะก็ดูเป็นรายบุคคลแล้วรายครั้งไปนะคะประมาณนั้นค่ะต่อไปนะคะท่านนี้นะคะคุณอนุชาติบอกว่าเอาไปเจาะแขนแล้วน่าจะหมายถึงว่าเจาะแขนเพื่อจะเตรียมฟอกเลือดนะคะคุณจิรศักดิ์นะคะขอรับบริจาคไตมีโอกาสได้รับบริจาคไตไหม ก็มีค่ะอันนี้แต่ว่าคนตัวเขาเรียกว่าอะไรนะคนไข้ที่รอรับบริจาคกับจำนวนไตอย่างเงี้ยค่ะก็มีปริมาณต่างกันพอสมควรค่ะโอ้อันนี้อันตรายคุณกาญจนาบอกว่าน้องสาวไม่ยอมไปฟอกไตหยุดมา8 วันคือถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่ต้องฟอกตลอดเลยนะคะคุณหมอให้ฟอกเรื้อรังแล้วหยุด8 วันอย่างเงี้ยระวังนะคะเดี๋ยวแบบวันแรกๆอาจจะดูว่าไม่มีอะไรมาสักพักหนึ่งแล้วก็พอเข้าวันหลังๆอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้ อันนี้แนะนำว่าแบบว่าถ้าเกิดท่านใดนะคะบางทีมาดูแล้วไม่อยากฟอกอย่างเงี้ยหมอว่าถ้าไม่อยากฟอกเนี่ยต้องไปถามคุณหมอนะคะว่าจะอันตรายไหมซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นเคสเรื้อรังที่คุณหมอเขานัดฟอกเรื่อยๆนัดฟอกต่อเนื่องแล้วไม่ฟอกอย่างเงี้ยโอกาสเกิดค่ะแล้วก็อันตรายของไตเนี่ยอันตรายโอกาสต้องใช้คำว่าถึงชีวิตได้นะคะอันตรายมากท่านนี้นะคะคุณธิดาวันนะคะ อาหารคนระยะ5นะคะทานไข่ต้มวันละ2 ฟองได้ไหมคะ แล้วก็น้ำผสมน้ำมะนาวทุกวันเป็นไรไหมคะอาหารที่ส่วนใหญ่ห้ามมีอะไรบ้างคะระยะ5ค่ะก็คืออย่างแรกเลยค่ะก็คือว่าต้องถามก่อนว่ามีบวมไหมแล้วก็น้ำตาลเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะระยะ5เนื้อสัตว์ยังต้องทานอยู่ค่ะถ้าสมมติว่าทานไข่ขาววันละ2 ฟองแล้วก็มีเนื้อสัตว์อื่นๆด้วยอะค่ะอันนี้อาจจะต้องจำกัดปริมาณเนื้อสัตว์อื่นๆร่วมด้วยอะค่ะเพราะว่าอย่างโปรตีนไข่ขาวค่ะเป็นโปรตีนที่ดีคือเป็นโปรตีนที่ไขมันต่ำกรดอะมิโนครบถ้วนทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าไข่ขาวก็คือโปรตีนเหมือนกันค่ะถ้าสมมติว่าคนไข้ความต้องการโปรตีนของร่างกายค่ะอยู่ที่สมมตินะคะอันนี้สมมติคำนวณออกมาแล้วอยู่ที่ประมาณ6 ช้อนโต๊ะแต่ถ้าเรากินข้าวได้ปกติทั่วไปเลยเนื้อสัตว์เราพอโอเคพอดีแล้วเราทานไข่ขาวเพิ่มอันนี้อะค่ะโปรตีนอาจจะเกินได้แต่ถ้าสมมติว่าเราทานได้รวมไข่ขาวแล้วเท่ากับ6 ช้อนโต๊ะอันนี้ค่ะก็ถือว่าโอเคทานได้งงไหมจะคือเหมือนกับว่าสมมติว่าเราต้องการทานอยู่เท่าฝ่ามือหนึ่งไข่ขาวอาจจะท็อปปิ้งเสริมมาถ้าไข่ขาวรวมไปอยู่ในฝ่ามือเนี้ยแล้วก็เข้าดีกับฝ่ามือค่ะสามารถทานได้แต่ถ้าทานเสริมเข้ามาเพื่อที่จะหวังว่าไตจะดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักของคนไข้เท่าไหร่ด้วยมีแผลไหมหรือมีการทรีทเมนต์อย่างอื่นหรือเปล่ามีการผ่าตัดหรือเปล่าหรือมีแผลกดทับหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างค่ะการจะทานโปรตีนเสริมอะค่ะ เหมือนว่าถ้าเกิดว่านักกำหนดอาหารเขาบอกแล้วว่าให้ทานโปรตีนได้ทั้งหมด6 ช้อนโต๊ะต่อวันอย่างเงี้ย6 ช้อนโต๊ะต่อวันเราก็จะต้องแบ่งออกเป็น2 ช้อนโต๊ะตอนเช้า2 ช้อนโต๊ะตอนกลางวันแล้วก็2 ช้อนโต๊ะตอนเย็นทีนี้ถ้าเกิดมื้อเช้านะคะถามว่าจะอยากทานไข่ขาวสัก2 ฟองอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอา2 ช้อนโต๊ะนั้นอะไปแลกกับสองฟองซึ่งก็จะหมดโควต้าพอดีเลย
แปลความว่าตอนเช้าก็จะเหลือแต่ข้าวต้มนะคะ ข้าวอื่นๆใดๆที่กับไข่ขาวจะไม่มีการเพิ่มนม จะไม่มีการเพิ่มโปรตีนอัดเม็ด จะไม่มีการเพิ่มเนื้อสัตว์แล้วนะคะ และมื้อกลางวันก็เลือกใหม่มีโควต้าอีก2ช้อนโต๊ะก็จะไปเปลี่ยนเป็นไข่2ฟองก็ได้ หรือจะใช้เนื้อสัตว์อื่นก็ได้นะคะโอเค ท่านต่อไป คุณอะไรหมออ่านไม่ออกเดี๋ยว จะเอาสัก ไม่ใช่ เอา เค จาก ส ไหน นี้ คะ อยู่ในไลน์ค่ะ อยู่ในไลน์ค่ะอิง ได้ค่ะ ที่หมอส่งลิงก์ไปเคสล่าสุดโอเคค่าไตตอนนี้54นะคะ ผลเลือดปกติค่ะรอผล SLE ปัสสาวะรั่ว1 เดือนหลังจากเป็นโควิด2 อาทิตย์ มีอาการขาบวมค่ะ ตรวจปัสสาวะรั่ว3,800เก็บ1 คืนน่าจะปัสสาวะรั่ว3,800เก็บ1 คืน ก็เยอะ ก็ตอบว่าทำอะไรบ้างก็ทำตามที่คุณหมอเขาแนะนำเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่มไตรั่วแตกเสพขั้นตอนแรกก็ใจเย็นตั้งสติก่อนนะคะส่วนใหญ่เราจะหาสาเหตุก่อนนะคะ ว่าไตรั่วแตกเสพนั่นเองเป็นจากสาเหตุอะไร แล้วก็รักษาขึ้นกับสาเหตุนะคะ ถ้ามีสาเหตุเรารักษาสาเหตุก่อน เช่น สมมุตินะคะ เป็นจากเบาหวานก็รักษาเบาหวาน เป็นจากบางท่านนะคะ เจออายุน้อยๆค่ะไปทานยาอะไรอย่างไงนะคะที่มีโอกาสจะทำให้มีโปรตีนรั่วอย่างเงี้ยค่ะหยุดยาแล้วบางท่านก็ดีขึ้นเองนี่ก็หยุดยานะคะหรือบางท่านเป็นจากการติดเชื้อบางอย่างก็รอติดเชื้อบางทีติดเชื้อหายไปก็ดีขึ้นนะคะหรือท่านนี้รอผล SLE อยู่นะคะสมมติว่าท่านเป็น SLE อย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็น SLE แล้วเป็นไตรั่วอันนี้คุณหมอก็จะมียาที่จะต้องให้แล้วก็จะต้องทานนานนะคะสิ่งที่ต้องทำก็เตรียมตัวเตรียมใจและให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็น SLE นะคะสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมจากไตรั่วไตเสพอย่างอื่นก็คือเรื่องของครีมกันแดดแล้วก็อย่าโดนแสงแดดนะคะทาไปเลยโบ๊ะไปหนาๆนะคะหน้าคอแขนขาเยอะๆแล้วก็ยาจะเยอะมากแล้วก็พอทานยาแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงจากการทานยาเช่นมีตัวบวมมีอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการทานยาอาจจะมีแบบคนอื่นทักมีอะไรเงี้ยค่ะต้องเตรียมใจตัวเองให้พร้อมนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาจริงก็ต้องถามคุณหมอว่าอย่างนี้จะทำยังไงต่อทานยาให้ครบไปหาคุณหมอตามนัดค่ะแล้วก็โปรตีนรั่วอย่างหนึ่งที่เจอบ่อยก็คือชอบไปทานโปรตีนเสริมนะคะโปรตีนรั่วก็เลยทานโปรตีนเสริมจริงๆอันนี้หมอไม่เห็นค่าไตสมมุติละกันหมอสมมติว่าถ้าเกิดว่าค่าไตอยู่ในเกณฑ์ปกติมีแต่โปรตีนรั่วอย่างเงี้ยค่ะโดยทั่วไปอย่างเงี้ยเราก็ทานอาหารกลุ่มโปรตีนเท่ากับคนทั่วๆไปนะคะไม่ได้ต้องไปโหลดโปรตีนเสริมบางคนจะเข้าใจว่าเดี๋ยวรั่วเยอะเราไปโหลดโปรตีนเสริมไม่ต้องเสริมแต่ไม่ใช่ไม่ให้ทานนะคะก็คือทานเท่าทั่วๆไปเนี่ยค่ะหมอพูดไปตั้งแต่นาทีเท่าไหร่สมมติ20แล้วกันถึงไม่ทันลืม ก็คือถ้าสมมติว่าโปรตีนรั่วค่ะบางคนจะเข้าใจว่าพอยิ่งรั่วเยอะค่ะยิ่งต้องทานแข่งเพราะว่ารั่วไปแสดงว่าร่างกายมันอาจจะเหลือเขาเรียกว่ารั่วคือถ้ารั่วค่ะก็คือไม่ต้องไปทานแข่งกับมันก็คือทานเท่าปกตินั่นแหละค่ะสิ่งที่รั่วก็คือปล่อยให้มันรั่วไปเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าร่างกายอาจจะรักษาด้วยยาหรืออะไรเงี้ยเข้าที่เข้าทางแล้วการรั่วอาจจะน้อยลงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะปัจจัยที่รั่วก็อาจจะมีจากหลายอย่างที่คุณหมอบอกไปอย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็นต้องทานแข่งค่ะโอเคต่อไปนาที13เช่นต่อไปคุณวันปอมอันนี้ให้อิงตอบมีหมออยากฟังคนไข้เขาให้ผลเขาให้ตัวผลิตภัณฑ์มาแล้วก็บอกว่าให้จะกินตัวไหนดีข้อ1มีโซเดียมอยู่ 4% แต่ไม่ได้บอกฟอสฟอรัสแล้วก็วงเล็บว่าหรือมันอยู่ตรงไหนหาไม่เจอข้อที่2ก็คือมีโซเดียมอยู่ 1% แต่ฟอสฟอรัส 20%มีออกแนวว่าตัวหนึ่งโซเดียมเยอะกว่าแต่ไม่บอกฟอสฟอรัสกับตัวที่2เนี่ยโซเดียมน้อยกว่านะแต่ฟอสฟอรัสเกินจะเรียกโซเดียมหรือฟอสฟอรัสออกแนวจะถามอย่างนั้นนะว่าโซเดียมกับฟอสฟอรัสจะเอาตัวไหนดีกว่ากันน่าจะเป็นระยะ 3B นะคะเป็นตายระยะท้ายด้วยรอนักกำหนดอาหารตอบเลยกันนะคือถ้าเป็นฟอสฟอรัสอะค่ะต้องถามก่อนว่าฟอสฟอรัสในเลือดสูงหรือเปล่าถ้าฟอสฟอรัสในเลือดไม่สูงก็จริงๆก็คือทานได้ทั้งคู่ค่ะเพราะว่าจริงๆก็คือฟอสฟอรัสที่อยู่ในโลกของธรรมชาติอะค่ะในพวกของถั่วนมอะไรพวกนี้ค่ะก็คือมันจะดูดซึมได้แค่ประมาณ 60%ถ้าเป็นในรูปของอันนี้จากธรรมชาตินะคะแต่ถ้าผ่านอุตสาหกรรมแล้วค่ะมันจะดูดซึมได้ประมาณ 90%เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะคิดว่าเป็นตัวฟอสฟอรัสที่มาจากตัวของถั่วเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมถั่วค่ะทั้งคู่เลยเป็นผลิตภัณฑ์นมถั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฟอสฟอรัสตัวเนี้ยใช่ค่ะอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นตัวของโซเดียมแล้วก็ฟอสฟอรัสที่อยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วอาการดูดซึมอาจจะไม่ค่อยได้เท่ามากเขาเรียกอะไร
ไม่ไม่มากเท่ากับการกินไส้กรอกอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะถามว่าเลือกอันไหนก็คือเลือกได้ทั้งสองตัวค่ะแล้วแต่ว่าต้องไปอยากไปดูอีกทีนึงด้วยว่าน้ำตาลนะคะสูงหรือเปล่าอืมอืมแต่รู้สึกว่าอันเนี้ยจะไม่มีน้ำตาลทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็เลือกได้ทั้งคู่เลยค่ะ อันไหนเลือกชอบรสชาติของเจ้าไหนก็เลือกยี่ห้อนั้นนะคะ ใช่ใช่ ก็ค่ะหมดได้หมดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของโซเดียมอะค่ะร่างกายเราต้องการโซเดียมอยู่แล้วค่ะวันละ2,000 มิลลิกรัมแต่อันเนี้ยมันให้มาแค่ประมาณ70 มิลลิกรัมต่อน้ำนมแค่180เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าโซเดียมไม่ได้สูงมากค่ะอันนี้ก็คือทานได้ปกติอืมอยู่แล้วใช่ไม่ได้เป็น2ผลิตภัณฑ์ที่ท่านเลือกให้มาเนี่ยไม่ได้เป็นข้อกังวลเรื่องโซเดียมต่อให้อันหนึงจะต่ำกว่าอีกอันหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าชนะนะคะก็แปลความว่าชนะเท่ากันก็ไม่ได้มีผลอะไรเรื่องโซเดียมค่ะโอเคท่านต่อไปท่านนี้นะคะบอกว่าคุณโอโก้บอกว่าไปหาหมอนะคะ แล้วก็หมอบอกว่ามีไตรั่วนิดหน่อยอีก5 เดือนนัดตอนนี้ฉี่เป็นฟองควรทำอย่างไรดีเอ่อถ้าเกิดอาการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะอาการเปลี่ยนแปลงแบบว่าปัสสาวะเป็นฟองมากขึ้นบวมมากขึ้นความดันสูงขึ้นปวดหัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเกิดอาการเปลี่ยนแปลงโดยที่ยังไม่ถึงวันนัดก็แนะนำไปหาคุณหมอก่อนนัดนะคะท่านนี้นะคะบอกว่าเคยฟอกไตวันเว้นวันหยุดฟอกได้8 วันจะมีโอ้โฮจะถามว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรได้บ้างเต็มไปหมดเลยค่ะคือว่า ต้องลุ้นเอาเลยอะว่าจะอันตรายหรือเปล่าเวลาหยุดฟอกเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่นี่ไล่ซีรีส์ของผลเลือดที่จะผิดปกติมาเลยตั้งแต่ BUN เนาะของเสียข้างเนี่ยก็แล้วแต่บางคนก็คลื่นไส้อาเจียนทานไม่ได้เบื่ออาหารเนาะไปจน BUN เยอะๆซึมสับสนและชักได้อันนี้ข้อที่1ของ BUN ขึ้นอันที่2ก็คือโพแทสเซียมเนี่ยค่ะโพแทสเซียมนี่ซีเรียสต้องใช้คำว่าถึงชีวิตได้นะคะโพแทสเซียมเนี่ยจริงจังเลยก็ ถ้าโพแทสเซียมต่ำมากๆไม่ต่ำสูงถ้าเกิดไม่ฟอกเนี่ยค่ะโพแทสเซียมสูงได้นะคะสูงเยอะๆก็จะมีหัวใจเต้นผิดปกติและเต้นช้าแล้วก็ถึงกับหัวใจหยุดเต้นได้นะคะเลือดเป็นกรดก็ได้นะคะแล้วก็น้ำเกินก็ได้แต่ละอันเนี่ยซีเรียสทั้งนั้นนะคะท่านต่อไปนะคะฟอกไต2 กับ 3 ครั้งอะไรนะคะอีกอันนี้หมอปิดอิงหรืออิงปิดตัวเองอีกเดี๋ยวนะคะ เป็นเองค่ะอีกเป็นเองคืออันเนี้ยค่ะมีอีกแบบหนึ่งไหมคะถ้าที่ฟอกแล้วหยุดไปเนี่ยสามารถเป็นพวกป่วยที่ฟอกแบบแค่เหมือนกับไตวายฉับพลันนะคะเป็นพวกเหมือน AKI อะค่ะที่ฟอกแล้วหยุดอะค่ะอันเนี้ยมันจะมีผลไหมคะ อันนี้อีกประเด็นหนึ่งเนาะอิงพูดดีเพราะว่าเมื่อกี้หมอหมายถึงเคสที่แบบว่าฟอกวันเว้นวันแล้วแบบว่าหมอให้ฟอกอยู่แล้วหยุดเองเป็นคนเลยแต่ถ้าเป็นในกรณีอิงบอกอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งอันนี้อิงพูดมาดีเหมือนกันค่ะก็อันนี้ในกรณีที่แบบว่าฟอกวันเว้นวันเป็นไตเฉียบพลันอยู่ดีๆแล้วปรากฏว่าอาจจะตอบสนองเช่นโชคดีมากเลยไม่ฟอกแล้วค่าการทำงานของไตดีมาปัสสาวะออกเองแล้วก็ไตนั่นเองก็ปรับสมดุลเกลือแร่ของเขาอัตโนมัติเองก็ค่อยๆดีขึ้น อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้คือดีเลยเพราะฉะนั้นใช่ อันนี้คือต้องดูว่าประเด็นของคุณกาญจนาเนี่ยเป็นแบบไหน แต่โดยส่วนใหญ่เวลาเราพูดกันเรามักจะหมายถึงในเคสที่เป็นไตเรื้อรังมากกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นไตเฉียบพลันจะเป็นอย่างที่อิงถามมาเลยว่าอาจจะไม่มีอะไรแล้วอาจจะดีก็ได้อีกท่านหนึ่งคุณสิทธิพลฟอกไต2 กับ 3 ครั้งมีเกณฑ์วัดต่างกันแบบไหนครับเอ่อน่าจะหมายความว่าจะดูยังไงว่าแบบว่าเคสไหนเลือกฟอก2 ครั้งกับ 3 ครั้งก็โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดอันนี้น่าจะหมายถึงอันนี้หมอตีความว่าเป็นหมายถึงไตเรื้อรังก่อนละกันนะคะไตเรื้อรังคือต้องฟอกตลอดเนี่ยอันนี้เราก็ถ้าเพิ่งจะเริ่มฟอกเนี่ยเรามักจะลองฟอก2 ครั้งก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าถ้า3 ครั้งบางทีคนไข้ก็ต้องเดินทาง3 ครั้งเนาะก็จะมีความแบบว่าต้อง3 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยก็เสียเวลาคนไข้หรืออะไรมากกว่าแต่ว่า ก็จะดูเอาว่าคนไข้ไหวไหมกับการฟอก2 ครั้งเวลาจะดูก็ดูอะไรบ้างก็ดูว่าถ้าฟอก2 ครั้งแล้วเป็นอะไรไหมนะคะก็ผลเลือดเป็นยังไงความพอเพียงในการฟอกเลือดเป็นยังไงบ้างคนไข้กินข้าวได้ไหมคนไข้สุขสบายดีไหมมีภาวะน้ำเกินหรือเปล่าความดันคุมได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็จะดูหลายอย่างนะคะท่านต่อไปนะคะไตระยะ2ค่ะ GFR 84นะคะผลเลือดปกติทุกอย่างค่ะมะม่วงหิมพานต์ทานได้ไหมคะอิงมะม่วงหิมพานต์นะคะจริงๆเราไม่นับว่าเป็นถั่วก็เป็นถั่วแหละค่ะแต่ว่าเราไม่ได้นับอยู่ในหมวดของพวกของธัญพืชข้าวแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเราจะนับอยู่ในกลุ่มของไขมันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทานได้ค่ะแต่ปริมาณเนี่ยจะต้องจำกัดอีกอย่างหนึ่งคือไตรระยะที่2อะค่ะไม่ได้จำกัดตัวของ
ฟอสฟอรัสหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเรานับว่าเป็นถั่วที่ให้พลังงานค่อนข้างสูงค่ะเทียบเท่าน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยห่วงเรื่องว่าพลังงานจะเกินแคลอรี่จะเกินแล้วก็พวกของไขมันนะคะจะเกินมากกว่าอีกอย่างหนึ่งคือพวกถั่วหรือนัทเนี่ยค่ะจะมีพวกของเกลือเพราะว่าเวลาเขาอบอะค่ะอบหรือทอดหรือคั่วอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีการคลุกเกลือโรยเกลือแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทานได้ค่ะแต่ก็ระวังโซเดียมเกินด้วยแล้วก็ระวังพลังงานเกิน อือฮึค่ะ โอเค ท่านนี้นะคะ หมออ่านก่อน ไตระยะ 2A ค่าไตประมาณ 74 เป็นรูมาตอยด์เมื่อวานไปเข้ากรุงเทพเข้ากรุงเทพไปหาคุณหมอตาต้อ โอเคสงสัยตาเป็นต้อนะคะ ปรากฏว่าก็กลับมาต่างจังหวัด ขาบวม นิ้วบวม แขนบวม ถามหมอว่าถ้าจู่ๆร่างกายบวมขึ้นมานึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกๆครับ เอ่อถ้าบวม อันนี้แบบ ขาบวม นิ้วบวม แขนบวม จริงถ้าบวมแบบตามนิ้วตามอะไรด้วยเนี่ยแล้วเป็นรูมาตอยด์ประวัติรูมาตอยด์ก็ต้องนึกถึงรูมาตอยด์มาก่อนเนี่ยแหละค่ะว่ารูมาตอยด์กำเริบหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าถ้าบวมอย่างอื่นอะบวมแบบว่าบวมไตบวมอะไรอย่างเงี้ยมักจะไม่บวมตามข้อเล็กๆข้อนิ้วข้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยบวม แล้วก็ถ้าบวมตามมาเล็กๆเลยอะก็แล้วประวัติรูมาตอยด์ชัดเจนก็นึกถึงอันนี้ก่อนค่ะใช่ไหมเพราะว่ามีทั้งนิ้วบวมด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสรุปเป็นอะไรยังไม่รู้นะคะ อันนี้ก็ต้องไปตรวจให้คุณหมอตรวจค่ะโอเคคุณโชคุณโคสิตาพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณ 3A คุณ นะคะ น้ำชาคุณน้ำชา3A นะคะอายุ68 ปี 58 กิโลกรัม นี่เดี๋ยวนี้คนไข้เราแบบว่าเริ่มแบบว่าบอกเขาเรียกบอกแพทเทิร์นให้เราแบบตอบถูกหมดแล้วนะให้แบบเรียนด้วยกันทุกอาทิตย์นะมาเรียนหนังสือแบบว่าเริ่มแบบเมื่อก่อนจะแบบตอบไม่ถูกแล้วต้องมีอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้เริ่มจะให้แบบว่าให้แบบถูกแล้วนะ 3A อายุ68นี่หนัก58สูง170ทานอาหารเช้าทานขนมปังแครกเกอร์ขนมปังมีให้ยี่ห้อมา1ยี่ห้อด้วย2ยี่ห้ออ่าสัปดาห์ละ 4-5 วันได้ไหมคะขอบคุณครับเอ่อถ้าเป็นตัวของแครกเกอร์ขนมปังอะค่ะหรือว่าเป็นพวกของนมถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ยฟอสฟอรัสจะค่อนข้างที่จะเอ่อถ้าจริงๆก็คือทานได้แต่ระวังเรื่องของเกลือเพราะว่าตัวของแครกเกอร์ค่ะบางทีก็แครกเกอร์มีเกลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องระวังเรื่องของเกลืออยู่ตัวของนมถั่วเหลืองแล้วก็นมที่เป็นอาหารเสริมอะค่ะอันนี้ก็ให้โปรตีนอยู่แล้วแต่ตัวอาหารเสริมที่ทานนะคะที่บอกทานสัปดาห์ละ4 ถึง 5 วันนะคะคืออยากจะอันนี้จะต้องระบุหน่อยค่ะว่า ทานไปในรูปแบบของเอ่อคืออาหารเสริมแบบนี้ค่ะทานได้2 แบบค่ะแบบแรกคือทานเสริมมื้ออาหารก็คือเสริมมื้ออาหารคือทดแทนอาหารเสริมในมื้อที่ถ้าเราทานได้ทั้งวันนะคะทานอาหารได้แต่ทานได้น้อยคือทานเสริมเพื่อที่ให้ได้พลังงานครบได้โปรตีนครบอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบที่2คือทานเพื่อทดแทนมื้ออาหาร ถ้าทานเพื่อทดแทนมื้ออาหารคือทานเทียบเท่ากับอาหาร1 มื้อถามว่าที่เราทานเนี่ยค่ะเราทานเพื่ออะไรทานเพื่อแรกก็คืออาจจะทานได้น้อยแล้วทานเสริมอันนี้ก็โอเคอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ถ้าทานแทนมื้ออาหารอันนี้อาจจะต้องดูก่อนว่าทานแทนมื้ออาหารแล้วมื้ออื่นนะคะทานได้เยอะหรือเปล่าอืมอันนี้จะห่วงเรื่องทานใช้ตัวของอาหารตัวนี้ค่ะเพื่อที่ว่าเป็นทดแทนมื้อหรือใช้เสริม แต่ถ้าสมมติว่าเขียนแพทเทิร์นมาแบบนี้ค่ะก็คือทานได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยก็เหมือนนม1 แก้วเท่านั้นเองเพราะว่าตัวของอาหารทางการแพทย์อะค่ะเขาจะมีตัวของสารอาหารและพลังงานเนี่ยที่ให้เหมือนกับประมาณว่าที่ครอบคลุมเพื่อให้ทดแทนอาหารได้1 มื้อเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูว่า1ก็คือชงกี่ช้อนแล้วก็ใช้เป็นเสริมในระหว่างมื้อหรือว่าใช้เป็นทดแทนมื้ออาหารเลยแต่ถ้าจากแพทเทิร์นที่คุณน้ำชาส่งมาค่ะอันนี้ก็คือทานได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะนี่ถ้าอค่ะยากแทนมื้อรู้ว่าอาหารเช้าจริงแทนถ้าเกิดทานเป็นมื้ออาหารเช้าถ้าดูว่าทานแล้วเป็นแพทเทิร์นเดิมๆแบบเราใช้ตัวนี้ตลอดแล้วจะมีอะไรไหมวิธีทำก็คือก็โดยแนวโน้มมันไม่น่ามีอะไรแต่อยากดูว่าทานแล้วมีอะไรจริงไหมวิธีการเทสก็คือทานแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าน้ำหนักเป็นไงนะคะทานแล้วอิ่มไหมนะคะแล้วก็ผลเลือดเป็นยังไงถ้าทุกอย่างผลเลือดก็ดีนะคะแล้วก็ทานก็อิ่มดีน้ำหนักก็ไม่ได้ลดอะไรก็สามารถที่จะคงน้ำหนักได้ก็ไปความทานได้อันนี้เขาตอบมาแล้วค่ะเขาทานมื้ออาหารเช้าค่ะเด็กก็คือทานได้ค่ะโอเคจ้ะ
ต่อไป ตอนนี้อะไรนะคะอิงเดี๋ยวหมอบอก อัน โปร นี้เขา ตี บอก น ว่า รั่ว เขา นิ ไป ดห หา น่อยนะคะปัสสาวะเป็นฟอง ตอนนี้ทานยานอนหลับกับยาคลายเครียดต้อ ค ง ลาย ทำ เค อ รี ย่าง ยด ไร? ถ้าถามในมุมของโปรตีนรั่วนิดหน่อย อันนี้ถ้ารั่วนิดหน่อยโดยที่แบบว่าไม่ได้มีอาการบวม แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูมีปัญหาอะไรซีเรียส บางทีนิดๆหน่อยๆ หมอจะนัดตรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ นัดตรวจติดตามอาการ แต่ว่าถ้าเกิดมีอาการแล้วมีอาการบวมอย่างเงี้ย อันนี้คนละอย่างกันนะคะ ถ้าเกิดมีอาการบวมแล้วมีปัสสาวะมีโปรตีนรั่วเยอะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง อันนี้จะต้องเหมือนกับตรวจเพิ่มเติมเลยนะคะ อันตรายไหมกลัวฟอกตาย อุ๊ย ถ้าเกิดบอกหมอมีนิดเดียว อันนี้ยังไม่ได้คุยเรื่องฟอกนะคะ อันนี้ มักจะให้ตรวจติดตามดูอาการก่อน แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ หมอข้ามไปอันไหน? อาจารย์รับเคสอยู่ไหมคะ? อ๋อ มีน้อยหน่าอะค่ะ ที่ถามว่าไตระยะ 4 ทานน้อยหน่าได้ไหมอะค่ะ อันนี้ก็คือน้อยหน่าอะค่ะเป็นผลไม้ที่น้ำตาลค่อนข้างสูงค่ะ จริงๆ ผู้ป่วยเบาหวานหรือว่าผู้ป่วยไตอะค่ะ สามารถทานได้ค่ะ ไม่ว่าจะระยะไหนก็แล้วแต่ ก็คือผักผลไม้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทานอยู่ค่ะ ทานในที่นี้คือทานได้ค่ะ แต่ว่าขอเป็นปริมาณอาจจะสักประมาณครั้งละ 1 ลูก อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะโอเคกว่า แต่ลูกก็ต้องไม่ค่อยใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะไปควบคุมพวกของน้ำหวาน หรือว่าอาหารขนมหวานอื่น ๆ ด้วย อันนี้ก็จะดีมากกว่า จะดีที่สุดเลยค่ะ โอเค อันต่อไป อ๋อ อันนี้บอกว่าคุณหมอนัดตรวจอีก 5 เดือน ใช่ เดี๋ยวคุณหมอก็จะนัดตรวจนะคะ คุณปิดแชตชั่วคราว โอเค สวัสดีค่ะ เปิดยังคะแชต? คุณวรุณไหม? อันนี้หมอขออนุญาต หมออ่านไม่ออก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณกิตติรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ ท่าน บี นี้ มนะคะ SLE นะคะ โรคไต ตอนนี้เป็นไตเฉียบพลัน ค่าไตอยู่ 55% ติดโควิด อยากทราบว่าค่าไตจะลดลงไหม? ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง? หมอจะตอบงี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนี้ ถ้าแบบว่าโควิดไม่ได้ลงแล้วแบบดูรุนแรงมาก อย่างเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะไม่ได้ ค่าไตอาจจะไม่ได้แย่ลงนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวดูแลตัวเองยังไงบ้าง ก็ทั่ว ๆ ไปของ SLE อย่าโดนแดด พยายามโดนแดดให้น้อยที่สุด แล้วก็ทานยาตามที่คุณหมอให้ มีอะไรก็ไปหาคุณหมอก่อนนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าติดเชื้อบ่อย ๆ เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่า SLE มักจะต้อง หมอไม่แน่ใจว่าของท่านนี้ต้องได้รับยากดภูมิอยู่เปล่า แต่ SLE เนี่ยมักจะต้องอยู่กับยากดภูมิเป็นเวลาค่อนข้างจะนาน เพราะฉะนั้นระวังดี ๆ อย่าให้ติดเชื้อ ระวังยังไงบ้าง หมอก็มักจะแบบว่าช่วงไหนที่ยังให้ยากดภูมิอยู่เนี่ยค่ะ หมอมักจะแนะนำว่าไม่ต้องไปเยี่ยมใคร แล้วก็พยายามเที่ยวน้อยหน่อย หรือว่าเที่ยวในที่ที่แบบว่าคนไม่แออัด เพราะว่าคนแออัดเราไม่รู้เนาะ ใครจะมีเชื้อโรคหรือเปล่า จะมาติดเราตอนไหนค่ะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อน ดื่มน้ำสะอาด พยายามไม่เครียด อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาทานอาหารน่ะ ก็ต้องเลือกอาหารที่แบบใหม่สดสะอาดเสมอ มักจะไม่แนะนำแบบว่าอาหารค้างคืน อย่างงี้ก็จะไม่ให้ทานนะคะ ผลไม้ อย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นผลไม้ที่แบบปอกเปลือก เปลือก ก่อ หน น า จะไม่ ผลไม้ที่แบบว่ากัดเลย ค่ะ แล้วก็ของหมักของดองค่ะ หรือว่าของที่สุก ๆ ดิบ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ SLE อาจจะตอนช่วงที่ทานยากดภูมิอะค่ะ อาจจะทานไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ หรือกึ่งสุกกึ่งดิบที่แบบไม่ได้สุก 100% อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่แนะนำให้ทานเหมือนกัน โอเค ท่านต่อไป คุณส้ม F คนไข้ 81 ปี เป็นคุณตา คุณตาหรือคุณยายไม่รู้ อายุ 81 ปี เบาหวานความดันนะคะ น้ำตาล 150 น้ำตาลสะสม โอ้โฮ นี่อุตส่าห์พิมพ์แล้วเนี่ยต้องตอบ น้ำตาลสะสม 150 พิมพ์ยาว A1C 6.2 GFR 52 Creatinine 1 ยูรีน แอลบูมิน Creatinine Ratio 100 คำถามต่อไป ได้โลซาแทน Maripod ความดันเช้า 120 109 ความดันต่ำไปไหมสำหรับคนอายุ 81 ปี คือจริง ๆ ตอนเนี้ย ถ้าเกิดตาม แบบว่าสำหรับเคสที่เป็นไต เป็นความดัน เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนวโน้มถ้าวัดความดันถูกต้องนะคะ โดยมีแนวโน้มว่าประมาณเขาจะอยากได้ความดันที่เหมาะสม ถ้าวัดถูกต้องเนี่ยควรจะประมาณ 120 เนี่ยแหละค่ะ สำหรับทั่ว ๆ ไปนะคะ เพียงแต่ว่าต้องมาดูในรายละเอียด เช่น แบบ โอ้โฮ คุณตา 81 แล้วนะ แล้วก็คุณตาความดัน 120 ก็ต้องมาดูว่าความดัน 120 ของคุณตานั้นน่ะค่ะ คุณตา
มีอะไรไหมถ้าเกิด120แล้วคุณตั๊กก็แข็งแรงสบายดีวัดความดันตลอดก็อยู่ประมาณนี้แหละไม่มีแบบว่าหน้ามืดเวียนหัววูบจะเป็นลมอย่างเงี้ยหมอก็คิดว่าตัวเลขเนี้ยใช้ได้120นะคะแต่ถ้า109หมอว่าแอบจะต่ำไปนิดนึงทีนี้ไอ้ความ120กับ109ก็ต้องมาดูเช่นแบบว่าถ้าเกิด120เยอะกว่าความดันกึ่งปึกปิ่มจะแบบ120เยอะกว่าอันนี้หมอว่าใช้ได้แต่ถ้าแบบมันจะค่อนต่ำไปอีกนิดนึงหน่อยๆอันเนี้ยก็บาลานซ์ดูแล้วกันว่ามันอยู่ตัวเลขตัวไหนมากกว่ากันนะคะแล้วก็คนไข้มีอาการไหมถ้าเกิดเริ่มมีอาการแบบว่าอย่างที่หมอบอกเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอแล้วว่าขอลดยาได้ไหมแต่ถ้าเกิดดูแล้วคุณตาแฮปปี้ดีทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยสบายดีตัวเลขประมาณ120นะคะที่มักจะแนะนำกันค่ะก็แต่จริงๆเป็นรายบุคคลก็จดส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำจดโชว์ให้ดูอีกทีเลยเดี๋ยวเก็บชื่อคนไข้ออกก่อนเนี่ยอันนี้การบ้านคนไข้หมอเนี่ยจดกันจริงจังอย่างนี้เลยนะคะกว่าจะชะลอไตเสื่อมได้แต่ละเคสนี่จดกันหน้ามืดอย่างนี้เลยนะอันนี้แผ่น2นะเนี่ยคุณตามีอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยมีเยอะไปหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องนั่งพับก่อนนะอันนี้ก็อีกแผ่นหนึ่งเนี่ย จดกันจริงจังเลยนะมีหลายแผ่นโชว์ต้องจดกันอย่างนี้ค่ะแล้วก็ไปให้คุณหมอเขาดูว่าต้องปรับยาหรือเปล่าก็โอเคเดี๋ยวหมออาจจะขออนุญาตปิดไลฟ์ตรงนี้แล้วค่ะอิงก่อนจากกันไปอิงมีอะไรจะช่วงนี้มีผลไม้หรืออาหารหรือมีเรื่องอะไรในวอร์ดในอะไรเล่าให้ฟังไหมคะช่วงนี้อ๋อเดี๋ยวจะมีอีกอันนึงค่ะที่อยู่อันนี้ขอตอบคุณเล็กก่อนนะคะคุณเล็กสุชาดาค่ะที่บอกว่าทานมะนาวแช่น้ำร้อนได้ไหมระยะ3 ปีใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยแล้วก็แอลกอฮอล์ดื่มได้ไหมดื่มระยะนานๆครั้งได้หรือเปล่าเนี้ยค่ะก็คือจริงๆอะค่ะถ้ามันเป็นตัวของน้ำมะนาวค่ะแช่เนี้ยถ้าโพแทสเซียมไม่สูงเกินหรือว่าปริมาณน้ำมะนาวไม่ได้ใช้เยอะเกินอย่างเงี้ยค่ะก็คือทานได้ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วแล้วก็การใช้น้ำผึ้งอะค่ะจริงๆอะค่ะคือหลายๆอันหลายๆเคสจะบอกว่าน้ำผึ้งเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติแต่สุดท้ายเนี่ยคือมันก็คือน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นการใช้น้ำผึ้งทดแทนน้ำตาลทดแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้น้ำตาลคนไข้สูงขึ้นได้เหมือนกันทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นน้ำผึ้งอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่สำหรับคนที่จะทำให้รู้สึกไม่ผิดในการทานน้ำตาลเนี้ยค่ะแต่ว่ามันก็คือน้ำตาลเหมือนกันร่างกายก็รับรู้ว่ามันคือน้ำตาลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้น้ำผึ้งใช้ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องใช้ให้เหมือนน้ำตาลนะคะก็คือปริมาณก็ต้องจำกัดเพราะว่าน้ำผึ้งไม่ใช่น้ำตาลพิเศษที่ว่าไม่ได้ทำให้คนไข้น้ำตาลไม่ขึ้นเหมือนพวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะแล้วก็ตัวของแอลกอฮอล์ค่ะคือผู้ป่วยไตสามารถทานได้ค่ะแต่ว่าปริมาณในแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะต้องจำกัดลงเพราะอย่างที่บอกค่ะแอลกอฮอล์ไม่ได้มีผลกับตัวของหลอดเลือดที่อยู่ในไตอย่างเดียวแอลกอฮอล์มีผลกับระดับมีผลต่อหลอดเลือดที่อยู่ทั้งทั่วทั้งร่างกายเลยค่ะแล้วก็พลังงานที่เกิดจากตัวของแอลกอฮอล์ค่ะก็ค่อนข้างสูงกว่าข้าวแต่ว่าน้อยกว่าน้ำตาลสูงกว่าข้าวแต่ว่าน้อยกว่าน้ำมันคือแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะจะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ6 กิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยไตรกลีเซอไรด์ก็สูงขึ้นได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดื่มได้ค่ะไม่ว่ากันอยู่แล้วประมาณ3 แก้วต่อครั้งอย่างเงี้ยได้อยู่แต่ถ้าแบบว่าดื่ม3 แก้วทุกวันอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นานๆครั้งทานดื่มได้ค่ะจริงไม่ว่าแล้วหมอว่าหมอไม่ให้กินคนไข้หมอนะห้ามกินค่ะห้ามกินไม่ต้องกินค่ะโรคมีเยอะอยู่แล้วแค่แบบว่าจัดการทุกวันนี้ก็เหนื่อยแล้วห้ามก็เพิ่มบางคนเขาจะโซเชียลดิ้งไงคะโซเชียลดิ้งแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือจะมีหลายๆแบรนด์ที่แบบไม่มีแอลกอฮอล์หรืออะไรเงี้ยค่ะก็ยังพอให้ทานได้แบบนานๆทีดื่มทีอย่างเงี้ยค่ะสังสรรค์ยังพอโอเคอยู่ยังให้หน่อยจะได้มีความสุขค่าความดันจะได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเครียดเยอะเลยค่ะวันนี้คนเครียดเยให้ได้อะเลยค่ะบ้างแต่น้อยจัดแต่ว่าถ้าเกิดเหมือนว่าสมมติเรียงลำดับอะเนาะสมมติว่าเวลาดูคนไข้เบาหวานก็ตามอย่างนี้อยู่ๆแบบว่ากินของเขาอยู่100%แล้วหัน0เลยอย่างนี้โอ้ทำใจไม่ได้ดูสิก็จะต้องเรียงลำดับก่อนแล้วอันไหนแบบว่ารักไข้อันดับ10เอาออกก่อนอะไรเงี้ยอันดับ1อันดับ2เก็บไว้ก่อนประมาณเดียวกันถ้าเกิดว่าคิดว่าแอลกอฮอล์เหมือนทุเรียนเหมือนกันถ้าเกิดเรียงลำดับผลไม้แล้วทุเรียนอยู่อันดับ1ยังไงต้องเก็บทุเรียนไว้อย่างเงี้ยไอ้อันอื่นเบอร์อื่นต้องตัดออกก่อนแต่จริงแอลกอฮอล์แบบว่าคนชอบถามมีผลกับไตไหมไม่ค่อยมีผลกับไตโดยตรงแต่ทางอ้อมมาเยอะแยะไปหมดเลยมีแบบเยอะไปหมดเลยนี่กว่าเราจะรักษาหูชะลอไตเสื่อมได้แต่ละเคสกว่าจะดู GFR กระดึบขึ้นมาแต่ละหน่อยนะยากเย็นมากเลยแล้วเราจะไปเพิ่มความเสี่ยงอย่างอื่นก็เลยว่าแอลกอฮอล์บางทีไม่ค่อยจะอยากแนะนำเท่าไหร่แล้วก็บางคนมีถามแบบแอลกอฮอล์แล้วช่วยลดความดันช่วยอะไรเงี้ยจริงๆแบบไม่เคยจำหมอไม่เคยจำโดสเลยอะเพราะว่าถ้าเกิดคือกินแล้วเราจะไปบอกได้ไงว่าเดี๋ยวเข้าแค่นี้นะคะเราจะเบรกทันปึ๊กเลยนะแบบเตรียมเป๊กไว้เท่านี้นะแล้วแบบพอแล้วอะไรเงี้ย
บางทีจะเพลินเกินแล้วจะไม่ได้แต่แอลกอฮอล์เนาะมีของแถมมีอะไรกับแก้ม อะไรมาด้วยนะกับแก้มอย่างเงี้ยแล้วมาเลยโปรตีนเกินอย่างเงี้ยมีแบบไตรกลีเซอไรด์มาไขมันมาอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยก็เลยว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อันนี้โหดกว่าเองนิดนึงนะ โอเค ก็คราวนี้อิงกับหมอจะลาไปแล้วนะคะขอบคุณอิงมากนะคะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ